ดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านเรื่องเล่าผีๆนี้พอเราจำความได้ก็เหมือนจะได้ยินได้ฟังกันทุกคนไม่มีเว้นทำให้เรื่องความเชื่อเรื่องผีๆนั้นฝังจิตฝังใจคนไทยเป็นยิ่งนักแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่สรรฟังแต่เรื่องผีเรื่องลี้ลับมาแต่เด็กแล้วครับในตอนเป็นเด็กนั้นผมจะกลัวผีเป็นอย่างยิ่งเพราะตอนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนั้นบรรยากาศมันก็พาไปเป็นอย่างมากมีหลายเรื่องที่ผมอยากฟังแล้วอยากนำมาเล่าต่อซึ่งบางเรื่องก็น่ากลัวบางเรื่องก็เป็นเรื่องแปลกลองมาฟังกันดูนะครับเรื่องแรกผีปู่ตาเฝ้าสวนตอนเป็นเด็กพ่อกับแม่จะทำไร่ทำนาแล้วในสวนที่เป็นสวนป่าผสมก็จะมีศาลเพียงตาเล็กๆพ่อกับแม่ก็จะพาไหว้ทุกครั้งที่มาสวนนี้พ่อแม่พาเรียกปู่ตาแต่พ่อกับแม่ไม่ได้เอาของมาเส้นไหว้บ่อยๆนะครับจะเอาของมาเส้นไหว้ก็ตอนวันสำคัญต่างๆบุญเดือน9เดือน10ปีใหม่สงกรานต์ประมาณนี้ครับเรื่องปาฏิหาริย์ปู่ตาก็มีให้เห็นบ่อยๆนะพืชไร่ที่พ่อกับแม่ปลูกไว้ไม่ต้องรดน้ำพรวนดินเลยครับกล้วยมะม่วงน้อยหน่ามันหัวต่างๆก็จะสวยงามจริงสวยงามจังอย่างเหลือเชื่อมะละกอต้นหนึ่งเก็บได้เป็นเข่งเลยอีกอย่างแตงไทยที่พ่อกับแม่ปลูกไว้อย่าเรียกปลูกเลยนะครับเอาเมล็ดมาหว่านไว้ตามที่ว่างๆของสวนไม่นานจริงๆเมื่อผ่านฝนไปได้ออกลูกเต็มเลยครับผมจำได้ว่าพ่อเอาใส่เข่งหาบกลับบ้านแทบไม่ไหวเอาเป็นว่าไม่ไหวเลยต้องแจกคนที่เดินผ่านลูกหนึ่งไม่ต่ำกว่าโลลูกสวยมากๆพอแจกคนจนพอที่จะขนกลับบ้านได้แล้วก็หาบกลับบ้านไม่ได้หาบแค่วันเดียวนะหาบทุกวันตอนนั้นผมยังคิดเลยว่าเมื่อไหร่จะหมดนะเนี่ยบางครั้งเกิดพายุฝนหรือลมพัดกระหน่ำแรงมากๆบรรยากาศดูน่ากลัวแม่ก็จะร้องบอกปู่ตาว่าเอาแค่ฝนส่วนนี้ไม่เอาลมเป็นจริงดังว่าเลยครับในสวนมีแต่ฝนที่ตกกระหน่ำแบบชุ่มชื่นเลยรอบๆสวนนี้ลมพัดกระหน่ำต้นไม้ต้นไร่ล้มระเนระนาดแต่ในสวนของพ่อกับแม่ไม่มีลมแรงขนาดนั้นอีกอย่างที่ทำให้ผมเชื่อว่าปู่ตานี้มีจริงก็คือถ้าจะทำอะไรที่สวนจะต้องบอกกล่าวไม่งั้นเป็นเรื่องมีอยู่ครั้งหนึ่งวัดขอไม้ไปทำศาลาพ่อกับแม่ก็ให้ไปแต่ลืมบอกปู่ตาไปว่าจะตัดไม้ไปถวายวัดปรากฏว่าคนที่มาตัดเกือบตายคนหนึ่งปวดท้องจนต้องลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอีกคนเลือดกำเดาไหลไม่หยุดสร้างความแตกตื่นให้กับกลุ่มคนที่ไปตัดไม้เป็นอย่างมากกว่าพ่อกับแม่จะไปที่สวนก็หลังจากที่แม่ไปขายเครื่องสวนกลับมาก็สายแล้วครับ10 โมงกว่าแล้วเมื่อมาเห็นสภาพของคนตัดไม้ 4-5 คนที่2 คนนอนทุรนทุรายปวดท้องปวดหัวเลือดกำเดาไหลพ่อกับแม่ต้องไปหายอดไม้ดอกไม้ไปบอกปู่ตาว่าจะให้คนเหล่านี้มาตัดไม้ไปถวายวัดสร้างศาลาหลังใหญ่หลังใหม่ตอนแรกกลุ่มคนที่มาตัดไม้ก็มองดูแบบงงๆเพราะคิดว่าพ่อกับแม่จะพาไปหาหมอกลับไปไหว้ศาลเพียงตาซะงั้นนับ1ไม่ถึง10เลยครับหลังจากที่พ่อกับแม่บอกกล่าวปู่ตาไปทั้งสองหายเป็นปลิดทิ้งเลยเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นการตัดไม้ก็ง่ายไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นอีกเลยในแต่ละปีหลังจากขายผลผลิตหรือผลผลิตออกดอกออกผลให้เราอย่างพึงพอใจแล้วพ่อกับแม่ก็จะเอาผลผลิตนั้นมาแบ่งปันให้ปู่ตาเหมือนกับว่าทำสวนร่วมกันแล้วปีหนึ่งก็จะเอาผลผลิตมาแบ่งปันกันครับเพื่อความร่มเย็นพืชผลให้ผลผลิตที่สวยงามงอกเงยจริงๆแล้วมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับแต่เรื่องเหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อเหมือนกันครับอีกผีที่ผมได้ยินได้ฟังบ่อย
ถึงบ่อยมากและมากที่สุดทุกวันเลยก็ว่าได้นั่นคือผีบ้านผีเรือนครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักผีบ้านผีเรือนอย่างแน่นอนแต่ที่ว่าเคยเห็นนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าหลายท่านจะเคยเห็นหรือเปล่านะครับคำว่าผีบ้านผีเรือนอยู่กับเรามานมนานมากแม้ว่าจะไม่เคยเห็นว่าผีบ้านผีเรือนเป็นยังไงแต่ทุกคนผมคิดว่าเชื่อว่าผีบ้านผีเรือนนั้นมีจริงอย่างแน่นอนในสมัยนั้นตอนพ่อกับแม่จะไปไร่ไปสวนตอนปิดบ้านพ่อกับแม่ก็จะฝากบ้านไว้กับผีบ้านผีเรือนทุกครั้งผมเห็นตอนพ่อกำลังจะล็อกบ้านพ่อก็จะพูดเหมือนพูดคนเดียวว่าลูกฝากบ้านฝากเรือนด้วยนะจะไปทางไหนก็มีแต่โชคมีแต่ชัยพ่อจะพูดแบบนี้ทุกครั้งครับจนผมจำได้และทุกวันนี้ผมก็ยังทำตามพ่ออยู่ผีบ้านผีเรือนก็ไม่ใช่เส้นสวงอะไรมากนะครับพ่อกับแม่ก็จะทำตอนปีใหม่สงกรานต์บุญเดือน9เดือน10ซึ่งขาดไม่ได้เลยผีบ้านผีเรือนมีคุณจะทำให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขโรคภัยก็จะไม่มีสิ่งไม่ดีจะเข้ามาในบ้านก็ไม่ได้ในสมัยก่อนจะมีผีปอบที่ว่าไปเข้าคนโน้นทีคนนี้ทีอยู่ในหมู่บ้านบ่อยมากถึงมากที่สุดแต่ถ้าบ้านไหนเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือนเข้มขลังผีปอบก็จะไม่สามารถย่างกลายเข้ามาได้พวกผมก็ไม่เคยมีใครผีปอบมาเข้าหรือย่างกลายมาใกล้เลยตอนนอนผีเรือนมีคุณก็จะปกปักรักษาให้ฝันดีไม่ฝันร้ายไม่มีเรื่องผีอำที่ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีแม้ตอนเป็นไข้ไม่สบายผมก็เคยเจอกับตัวเองว่าตอนนั้นเลิกเรียนมาตัวร้อนเป็นไข้อย่างหนักพ่อกับแม่ก็ยังไม่กลับมาจากไร่นาผมก็เข้าไปนอนเลยครับปวดหัวมากๆแต่พอหลับไปได้สักพักก็เหมือนกับว่าครึ่งหลับครึ่งฝันเหมือนกับว่าตื่นอยู่แต่ก็เหมือนหลับเห็นเหมือนมีคนมาหยุดยืนอยู่ด้านบนศีรษะของผมแล้วก็ก้มลงมาเป่ากระหม่อมให้3 ทีแล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงของผู้ชายแยกอายุไม่ออกบอกว่าหายนะลูกหายนะลูกหายแล้วพอเสียงพูดนั้นจบลงผมก็เหมือนตื่นขึ้นมารู้สึกโล่งตัวไม่ร้อนไม่ปวดหัวแล้วพอพ่อกับแม่กลับมาผมก็เล่าให้ฟังท่านก็บอกว่าดีแล้วผีบ้านผีเรือนของเราปัดเป่าให้เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเหมือนกันเพราะว่าความเชื่อในสิ่งที่ดีๆก็อาจจะทำให้เกิดผลดีขึ้นมาได้ขอให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟังเอาเองนะครับใครที่เคยประสบพบเจอมาด้วยตัวเองก็อาจจะรู้ว่าเป็นอย่างไรจริงแท้แค่ไหนอีกผีหนึ่งที่ผมได้ยินได้ฟังมาจนซึมซับเข้าไปในสมองของผมก็คือผีตายอดตายอยากนั่นถ้าผมจะแปลให้ฟังกันง่ายๆน่าจะเป็นสัมภเวสีนะครับผีนี้พ่อกับแม่จะพูดเกือบทุกวันตอนที่จะกินข้าวตอนกลางคืนนั่นคือเวลาอาหารเย็นตอนเย็นทุกคนจะต้องรู้เลยห้ามให้ได้เรียกเพราะพ่อกับแม่บอกว่าถ้าเรียกกันกินข้าวตอนกลางคืนผีตายอดตายอยากจะมากินด้วยดังนั้นเวลาอาหารเย็นทุกคนต้องรู้เวลาอย่าให้ได้เรียกเด็ดขาดพ่อกับแม่บอกว่าผีตายอดตายอยากนั้นจะรอว่ามีคนเรียกหรือเปล่าถ้ามีคนเรียกพวกมันก็จะเข้าไปกินด้วยครับผลก็คือทุกคนอาจจะกินข้าวไม่อิ่มหรือที่ร้ายกว่านั้นเมื่อผีตายอดตายอยากมากินด้วยคนในบ้านจะไม่สบายมีอันเป็นไปก็มีดังนั้นผีตายอดตายอยากพ่อกับแม่จะพูดถึงบ่อยๆผีตัวนี้จะออกมาหรือมันจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อมีคนสาปแช่งกันทะเลาะกันพูดด้วยคำพูดไม่ดีพ่อกับแม่ก็ห้ามเหมือนกันครับตอนแรกผมก็คิดว่าพ่อกับแม่พูดแค่ขู่ให้ลูกๆกลัวและไม่พูดคำหยาบมีอยู่ครั้งหนึ่งมีงานวัดพวกผมก็ไปเที่ยวงานกันกลับมาบ้านประมาณตี 2ตี 3ได้พวกเราก็ซื้อของมากินกันเพราะรู้สึกว่าหิวเหลือเกินพวกเราจะกินข้าวอยู่ชานบ้านนะครับแล้ววันนั้นผมก็ลืมไปว่า
ตอนจะกินข้าวห้ามเรียกกันกินข้าวตอนดึกเด็ดขาดด้วยความหิวรีบและลืมผมก็พูดขึ้นว่ามากินข้าวกันเร็วๆหิวแล้วมาตอนพูดพวกผมวางกับข้าวไว้นะครับยังไม่ได้มาล้อมวงกินกันเมื่อพูดจบพวกผมก็จะพากันไปกินข้าวแต่เชื่อไหมครับพวกผมยังไม่ได้เข้าไปกินเลยจู่ๆชามอาหารที่ใส่ลูกชิ้นกับส้มตำผัดเส้นก็เหมือนว่ามีคนมากระแทกจนจานกับข้าวเหล่านั้นกระดิ่งกระดอนไปมาของในจานในถ้วยกระจัดกระจายเต็มพื้นบ้านเลยครับตอนแรกพวกผมก็นึกว่าแมวแต่พอเข้าไปดูก็ไม่มีแมวแต่ของกินในถ้วยในจานเหล่านั้นกระจัดกระจายออกจากจานเลอะเทอะจนกินไม่ได้ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่าทำไมของกินมันกระจัดกระจายขนาดนั้นอาจจะมีอะไรวิ่งชนหรือวิ่งมาเหยียบมันแล้วผ่านไปแน่ๆพอโตขึ้นมาคิดดูถึงคืนนั้นถึงได้รู้ว่ากับข้าวที่กระจัดกระจายออกมาจากจานเหมือนมีคนมาตะกุยแย่งกินกันอย่างตะกุยตะกายมากกว่าครับเรื่องนี้ก็อย่างที่ว่าถ้าไม่เจอกับตัวก็อาจคิดว่าไม่มีแต่ถ้าเจอกับตัวแล้วถึงได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงนะครับอย่างว่าท่านผู้ฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันอีกนะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องผีเรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าและเตือนไม่ให้ลูกหลานหลงลืมหรือลบหลู่มานำเสนออีกนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ